าวอชโอ้โหลีลาแต่ละคนนะคือเมื่อสักครู่นี้แค่เดินขึ้นเวทีก็รู้สึกเซ็กซี่มากแล้วใช่แล้วครับแต่พอเห็นลีลาการล้างรถนี่มันเซ็กซี่หนักกว่าเดิมอีกอ่ะใช่แล้วนะครับแต่ละคนนี่ลีลาไม่ธรรมดาแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีข้างล่างแล้วฮะข้างล่างครับโอ้สุดยอดมากตอนนี้อยากจะถามพี่แชมป์เหมือนกันนะว่าความรู้สึกการนั่งอยู่ในรถเป็นยังไงบ้างโอ้โหสี่สาวของเราจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะมีทั้งน้องพิวน้องจ๋าน้องเบลแล้วก็น้องพีคนะคะมาล้างรถในรอบนี้เซ็กซี่สมกับช่วงเซ็กซี่คาร์วอชจริงๆหนุ่มๆด้านหน้าเวทีไม่รู้ตอนนี้กระจิตกระใจเป็นยังไงบ้างครับผมยังอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่หรือเปล่าใครที่มากับแฟนครับโปรดสังเกตสีหน้าแฟนก่อนถ่ายคลิปทุกครั้งโอ้โหแบบเพลงมันน่าเหลือเกินขอบคุณเพลงเพราะๆจากดีเจไฮนะคะสุดยอดแล้วเดี๋ยวดีเจไฮวันพรุ่งนี้จะมาเซ็กซี่คาร์วอชด้วยนะใช่แล้วโอ้โหดิเสียงกองเชียร์ครับมาโอ้โหหลายคนที่ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าครับข้างหลังไม่ต้องดันนะฮะข้างหน้าจะได้กันอยู่แล้วนะครับข้างหลังบอกว่ากล้องข้างหน้าบังครับเอากล้องข้างหน้าลงหน่อยครับผมอยากอยู่ใกล้ชิดบ้างครับผม Sobe 10 para depois joga na minha cara e faz. Sobe 10 para depois joga na minha cara e faz. ดูกันต่อแล้วกับความเซ็กซี่แบบนี้รอบที่2ครับโอ้ยบอกเลยว่าดีกรีความร้อนแรงของสาวแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาแล้วลีลาทั้ง4คนที่เขาเหมือนแข่งกันนะใช่แต่แข่งแบบนี้นะคะเชื่อว่าเป็นที่ลิสเนี่ยให้ทุกคนอยู่ในหัวใจใช่แล้วนะเพราะมี4ห้องหัวใจพอดีครับผมบอกเลยว่าหัวใจเนี่ยมี4ห้องแต่ละห้องมี4เตียงนอกระเบียงมีเตียงผ้าใบเสริมเฮ้ยแล้วเตียงผ้าใบนี่มีเสริมกี่เตียงคะมีเสริมห้องละ3เตียงโอ้โหเดี๋ยวนะพี่จิ๊บพูดก่อนนะมี4ห้องในเตียงมี1เตียงมีเสริมผ้าใบอีก3แสดงว่า1ห้องมี4เตียง4 คูณ 4 16เยอะมากโอ้โหสุดยอดครับนี่คือความเซ็กซี่ในแบบฉบับเซ็กซี่คาร์วอชซึ่งงานนี้ครับถือว่าเป็นต้นตำรับของโชว์ล้างรถเลยก็ว่าได้ครับ1 ปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะกับแบงค์คอกออโต้ซาลอนนะคะปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่10แล้วด้วยนะคะใช่แล้วครับผมได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากคนรักการแต่งรถใช่แล้วนะครับแล้วใครที่ถ่ายแล้วก็อย่าลืมฝากประชาสัมพันธ์งานดีๆของเราด้วยว่างานนี้การแต่งเข้าออโต้สลอดครับยังมีไปถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายครับมากันเยอะๆครับพรุ่งนี้ของรถราคารถกระหน่ำซัมเมอร์เซลแน่นอนโอ้โอ้โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหเราขึ้นไปแจมหน่อยไหมแจมหน่อยไหมไม่ดีฮะเดินอยู่ชมอยู่ด้านล่างอย่างนี้บรรยากาศดีกว่าครับไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นไม่ได้ทำงานเดี๋ยวก็กลัวมันจะออกมาเพ่นพ่านนะฮะไม่ดีครับใจเหรอคะที่ออกมาใจครับใจครับตอนนี้ผมเป็นห่วงคนบนรถผมมากครับไม่รู้บนรถ
ไปยั่วด้านในรถนิดนึงครับสาวๆไปยั่วหน่อยฮะไปยั่วคนด้านในรถนิดนึงครับสาวๆฮะโอ้โหมาเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าด้านในที่อยู่ในรถจะออกมาเนี่ยสภาพจะเป็นอย่างไรจะต้องเข้าศูนย์ไหมเพราะว่ามีของเหลวไหลหรือเปล่า แล้วว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เช็คระยะ ไม่ มัน ได้ นะ เช็คระยะนะครับอาจจะมีของเหลวซึมไหลออกมาได้ นั่นคือน้ำล้างรถ น้ำล้างรถนั่นเองฮะ That match my shirt. I like her. I go them to do that over her. She got it. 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 จัดไฟสาวๆจัดไฟอย่าไปนั่งย่อเช็ดกระจก เช็ดอย่างเดียวนะอย่าถูนะ ถูกระจกโอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่ารถที่ว่าเร็วนี่ไม่เท่าเอวของสาวๆเรานะครับเอวสาวๆเรา 5G เร็วแรงทะลุโลกโอ้โหนี่ยอดต่ำด้วยโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ย อะไรไม่ไหวดีคะ อันนี้คือเสียงจากคนที่อยู่ด้านในรถ อ๋อ นะ นี่ส่งสัญญาณออกมาบอก ใช่แล้ว โอ้โหส่วนพี่ด้านหน้ากดจนเมมเต็มแล้วมั้งคะเนี่ย กดเต็มผ้าน้องยังไม่หมดนะโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณสาวๆด้วยทั้ง4 คนเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ